สวัสดีทุกคนขอต้อนรับกลับสู่รายการ Rocco Slow Life อีกครั้งนะครับตอนนี้โอ้ยน้ำตาไหลหนาว อยู่ที่ฝรั่งเศสนะฮะเพราะว่ามาเรียนขนมปังที่เลอกอดองเลเนาะมาเรียนดิโพลมานะฮะวิกเอนก็เลยมามงเซนต์มิเชลมาทางรถบัสนะครับก็คือต้องนั่งรถไฟจากปารีสมาประมาณ2 ชั่วโมงแล้วก็ต่อเป็นรถบัสนะชั่วโมงหนึ่งก็จะถึงมงแซงมิเชลนะครับถ้าออกเสียงถูกนะ เป็นปราสาทใหญ่ๆที่เป็นอินสปิเรชันของปราสาทเจ้าหญิงดิสนีย์ต่างๆไปเก็บของที่โรงแรมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเดินไปที่ปราสาทกันนะครับอยู่ที่โรงแรมเมอร์เคียวนะฮะเป็นโรงแรมเชนโรงแรมเดียวในละแวกนี้นะครับผมก็อยากจะ make sure นิดนึงว่าเตียงมันโอเคไม่ใช่แบบเตียงเล็กๆแบบสปริงไม่ดีหรือแบบเตียงโฟมแล้วนอนแล้วปวดหลัง เพราะแถวนี้จะเป็นพวก bed and breakfast และพวก Airbnb เราก็ยังไม่ชัวร์ว่าเตียงมันจะเป็นยังไงเนาะก็เราเลือกที่จะพักที่นี่นะฮะ1 คืนนะครับไม่ได้ไปเช้าเย็นกลับส่วนใหญ่ไปเช้าเย็นกลับได้นะฮะเพราะว่ารถไฟที่เมื่อกี้บอกก็คือมาตอนเช้ารถไฟมันเริ่ม9 โมงนะฮะแล้วก็มีรอบเดียวนะมาที่นี่แล้วก็ขากลับก็คือกลับประมาณคิดว่าประมาณทุ่ม2 ทุ่มอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละรอบเดียวเหมือนกันนะครับก็คือมาเช้ากับเย็นดึกก็ได้นะครับผมไม่อยากเหนื่อยมากก็เลยมาพักที่นี่1 คืนนะฮะพรุ่งนี้เช้าก็จะไปเมืองใกล้ๆนะครับชื่อแคนคาเล่คิดว่าออกเสียงถูกเหมือนกันนะฮะถ้าออกเสียงผิดก็ขอโทษด้วยนะครับเขาบอกว่าเป็นเมืองชื่อดังเขาบอกว่าเป็น capital city of oysters นะฮะแล้วก็รู้กันอยู่นะครับว่าฝรั่งเศสหรือปารีสเนี่ยดังหอยนางรมมากๆเราก็เลยอยากจะมาลองจากที่เขาเรียกว่าเป็น capital ของ oyster ในฝรั่งเศสอีกทีนึงนะฮะพอดีว่าเป็นเมืองใกล้ๆนะครับนั่งรถไปประมาณ1 ชั่วโมงประมาณ45 นาทีนะครับผมเราก็เลยจะ enjoy แถบนี้อีก1 วันนะครับผมเพิ่งเดินออกจากโรงแรมนะฮะกำลังเดินไปที่ปราสาทมงแซงมิเชล ออกเสียงยากมากเขาบอกเดินประมาณ30 นาทีจากตรงที่รถบัสรถทัวร์รถบัสมาส่งนะฮะจากโรงแรมนะครับผมก็ตอนนี้ลมแรงมากตาไหลตลอดเวลาฝนมืดมาเลยนะ หวังว่าจะเดินถึงปราสาทก่อนฝนจะตกนะฮะต้องซื้อตั๋วเข้าไปข้างในนะครับผมมันจะมีรอบเช้ากับรอบบ่ายเมื่อกี้เราก็ต้องขอโทษจริงๆที่ให้ข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับที่นี่ไม่ใช่ปราสาทแต่อย่างใดนะครับไม่เคยมีกษัตริย์พระราชินีเจ้าหญิงเจ้าชายอาศัยอยู่ก่อนเลยนะครับที่นี่ภาษาอังกฤษเรียกว่า monastery นะครับก็คือโบสถ์วัดอารามวิหารของพระสงฆ์ในศาสนาคริสต์นะครับเป็นที่อยู่แล้วก็ที่ทำกิจของพระสงฆ์แล้วก็แม่ชีทำนองนี้ครับผมร็อกโก้คิดว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราเข้าใจผิดว่าที่นี่เป็นปราสาทนะครับเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นต้นแบบของปราสาทในการ์ตูนดิสนีย์นะครับผมเราเดินเข้ามานะฮะก็เหมือนเป็นตลาดขายของฝาก2 ข้างทางแล้วก็เป็นทางขึ้นไปเรื่อยๆนะเพราะงงมากเลยแล้วก็เดินขึ้นมานะฮะน่าจะขึ้นทางเข้านะครับนี่เป็นศิลปะโกธิกเหมือนกันฮะเหมือนนอตเทอร์ดัมนะฮะมีกาโกยเหมือนกันนี่ครั้งแรกที่มีการสร้างโบสถ์ขึ้นบนเกาะนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช700 ถึง 800 ณ ตอนนั้นนะครับมีบิชอปท่านหนึ่งหรือผู้นำศาสนาคริสต์นิกายหนึ่งที่อาศัยอยู่แถวนี้ได้ฝันเห็นหรือนิมิตเห็นแซงต์มิเชลหรือเซนต์ไมเคิลนะครับมาบอกให้ท่านได้สร้างโบสถ์ขึ้นครั้งแรกบนเกาะนี้นั่นคือที่มาว่าทำไมเกาะหรือเขาบนเกาะนี้ถึงได้ชื่อว่ามงแซงต์มิเชลข้างในมีหลายห้องมากเลยนะใหญ่มากเดินไม่หมด
ไปเดินดูต่อดีกว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างนอกทะเลกันเห็นไหมขนมนู่นนะตอนนี้เราก็เดินออกมาตรงทะเลอ่าวที่น้ำลดแล้วนะครับมาดูสิว่าสวยไหมอันนี้คิดว่าเฉยๆนะ ก็ไม่จำเป็นต้องเดินออกมาก็ได้นะโอ้ก็สวยดีนะอยู่ข้างหลังแบบนี้นี่ก็เป็นไคลแม็กซ์ของคลิปนี้เราละกันนะครับผมตามคอนเซปต์ Rocco Slow Life นะครับไม่ได้มีอะไรมากถ้าใครอยากจะมาที่นี่นะครับก็ที่บอกตอนต้นเนาะก็ตามมากันได้นะครับผมนะครับมันเริ่มเย็นมือแข็งแล้วถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไม่สนุกแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วถ้ายังอยู่ต่อนะฮะอยากจะถ่ายเป็นวิดีโอตอนกลางคืนที่แบบไฟมันเปิดในแบบร้านอาหารหรือว่าในโบสถ์นะฮะมันจะได้อีกฟีลหนึ่งเนาะถ้ายังไม่หนาวก่อนหรือกลับโรงแรมก่อนจะถ่ายมาให้ดูนะครับนี่อันนี้เห็นไหมเขาเปิดไฟนิดนึงนะไม่ค่อยเห็นอะไรเลยอ่ะก็คือไม่สวยนะฮะ ไม่ได้มีไฟเหมือนแบบที่ imagine ไว้ว่าแบบเป็นเหมือนไฟเปิดข้างในโบสถ์ออกมาเหมือนแบบเหมือนเราดูแฮร์รี่พอตเตอร์นะบอกว่าคือแบบไลท์อัพจากข้างในแล้วแบบเห็นเป็นไฟจากใกล้ๆเห็นไฟจากใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมืด ก็มีข้างล่างนิดนึงที่เปิดมีไฟแบบจากร้านอาหารเขาเปิดอะแต่ข้างบนตรงโบสถ์สวยๆอะก็คือไม่มีไฟเปิดอะไรทั้งสิ้นนะครับผมก็คงไม่เดินไปใกล้กว่านี้เนาะวันนี้ก็ขอลาแค่นี้เสียงแหบเหมือนมันหนาวอะเนาะผมก็ดีไฮเดรตนิดนึงนะครับผมก็แต่ยังไม่ป่วยนะความเข้าใจผิดเล็กน้อย ของเมืองที่เราจะไปนะครับที่เราพูดว่าชื่อคันคาเล่เพราะว่าเราออกเสียงแบบอเมริกันกึ่งอังกฤษเขาชื่อคองแคลนะครับคองแบบ CAN อ่านว่าคองแล้วก็แคลนะครับแต่ว่าการไปจากเนี่ยไปที่เมืองคองแคลเนี่ยมันก็มีบัสแหละแบบมีรถแต่ว่าไทามมิ่งมันไม่ได้เพราะเราต้องกลับเย็นนี้ถ้าใครมาอย่างประหยัดแนะนำว่าจริงๆจองรถมาจากปารีสหรือที่เมืองอะไรก็ได้เนี่ยเพราะจองรถวันหนึ่งประมาณ10-15 ยูโรแบบถูกกว่ามากอาจจะถูกกว่ารถไฟเพราะรถไฟไปกลับประมาณแบบ5-60แต่ถ้าใครรักสบายหน่อยไม่อยากขับรถก็จะนั่งรถไฟแล้วก็เนี่ยต้องจองแท็กซี่จากมงแซงมิเชลเนี่ยไปคองแคลเนี่ย100 กว่ายูโรนะครับร้านอาหารน่ารักเยอะมากนะครับตามข้างทางแล้วก็เราก็มาถึงสุดประภาคารนี้แล้วนะนี่เขาก็จะมีเหมือนแบบฟู้ดทรัคขายออยสเตอร์เต็มไปหมดเพิ่งเห็นนะฮะอันนี้คือเป็นกระชังหอยนางรมต่างๆเหมือนที่บอกคงต้องเป็นมัดดี้หน่อยเหมือนแบบตามสมุทรสงครามสมุทรสาครอะไรเงี้ยที่จะมีทำประมงฟาร์มหอยได้นะครับใหญ่มากๆเลยกินซื้อนะฮะก็มานั่งกินริมทางคนก็ทิ้งต้นหัวอย่างนี้นะเต็มเลยมีนกมาแย่งกินเนื้อที่เหลือด้วยนะ No the shark already for us I think it's like bellon สวรรค์คนรักออยสเตอร์ซื้อมาแล้วนะครับน่ากินไหมเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับฝาแบนฮะน่าจะเบลอนนะเค็มจะสดมากนะอีแต่ฝาแบนแฟลตเนี่ยน่าจะเบลอนดังของฝรั่งเศสอันนี้เขาไม่ได้บอกไฟเดอแคลร์หรือเปล่าแต่ว่ารสชาติที่กินเมื่อกี้อันนี้ก็คือเขาให้กินแบบเอามะนาวบีบใส่อันนี้ก่อนส่วนอันเนี้ยไม่ต้องมีมะนาวแต่กินอันนี้ก่อนนะแต่พอกินปุ๊บมันก็จะแบบเค็มๆขมลูกขมมะนาวหรือเปล่าเดี๋ยวลองกินแบบไม่มีมะนาวดูเนาะส่วนอันเนี้ยจะครีมมี่กว่าแต่ก็ยังเค็มเหมือนกันอยู่ดีแต่ว่าอร่อยกว่านะอันนี้จะเป็นรอยอังคารหอยกันนะฮะ
นกซีโก้น่านางนวลนะคิดว่าจิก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 เศษหอยที่เหลือนะครับนี่จะคองคาวที่มีกระชังหอยนะถ้าซูมไปไกลๆนะฮะนึกเพื่อนๆเนี่ยหรือเปล่านี่เห็นไหมเล็กๆมงซังมิเชลนะก็คือเห็นจากนี้ได้เลยจากออยสเตอร์นะครับอาหารชื่อดังของเมืองคองคาวนะฮะเราก็ต้องไปชิมอาหารชื่อดังอย่างที่2ของที่นี่นะครับก็คือเครปนะฮะมันก็คือชื่อดังแถวๆคองคาวแล้วก็มงแซงมิเชลเหมือนกันเนาะอาหารชื่อดังแถวๆนี้ก็จะมีออยสเตอร์มัสโซสเครปนะฮะอย่างสุดท้ายก็คือไข่แบบออมเล็ตนะเราก็ได้ชิมออยสเตอร์ไปแล้วเดี๋ยวเราไปชิมเครปชื่อดังที่ได้มิชลินไกด์กันนะครับเราสั่งไป2อย่างนะครับอย่างแรกเขาเรียกว่าการอะไรกาแลตจริงๆจิลเลตอะเป็นเหมือนเครปแต่ว่าเป็นรสเค็มอะรสอาหารนะแบบแซฟรี่อะเทสก็คือเครปนั่นแหละแต่รสเค็มก็จะใส่ไข่ใส่เห็ดนะครับที่เขาดังแล้วก็ใช้บัควีทฟลานะครับซึ่งบัควีทเนี่ยคือคนนี้กินบัควีทฟลาแล้วบัควีทฟลาเป็นกลูเตนฟรีนะสิ่งแอบเป็นความรู้ของเพื่อนๆนะครับว่าสมมติว่าใครแพ้กลูเตนฟรีซึ่งมีใครไม่ค่อยมีหรอกอเมริกาจะเยอะก็ใช้บัควีทฟลาแทนนะครับผมก็อันนี้เป็นบัควีทฟลาแล้วก็ที่ญี่ปุ่นเขาจะใช้บัควีทฟลาเยอะในเส้นแบบโซบะแบบโซบะเย็นเนี่ยใช้บัควีทเยอะมากเส้นเสียงตามจานแรกเป็นกาแล็ตนี้Perfect. ร้านที่3นะครับอันแรกไม่ได้เป็นร้านแต่เป็นตลาดมันน้ำลมเนาะร้านที่2คือที่เราไปกินก็คือเป็นเครปร้านที่3ร้านซีฟู้ดนะฮะเพราะว่าเราต้องรอรถแท็กซี่มารับอีกชั่วโมงกว่าๆอยู่ดีเราก็เลยมานั่งกินไปเรื่อยๆนะครับเป็นทริปกินแล้วกันเนาะวันนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับนี่กระดองปูใหญ่เท่าหน้าเลยนะแล้วท่านขาดเมื่อกี้แค่30 ยูโรนะยูโรก็1,200เองนะเมืองไทยเป็น10,000แล้วนะตัวถูกนะครับผมมันปูอร่อยมากสำหรับคลิปมงแซงมิเชล กับเมืองคองคาวนะครับที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับผมก็ประทับใจมากๆเลยนะครับผมโดยเฉพาะตัวโบสถ์ที่ไม่ใช่ปราสาทเนาะที่เราเป็นโมนาสเตอรี่นะครับผมก็สวยงามมากๆแล้วก็ที่เมืองคองคาวคืออาหารอร่อยมากแบบที่ประทับใจสุดก็คือร้านสุดท้ายนะครับที่เรารอรถมารับนะครับชื่อร้านชองแกลนซัมติงที่เป็นปูแบบซีฟู้ดพลาเตอร์ใหญ่ๆทั้งถาดคือแบบ30 ยูโรแบบถูกมากถ้าใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวเมืองนั้นนะครับอย่าลืมไปชิมอาหารนะครับทั้งออยสเตอร์ทั้งปูร้านนั้นนะครับแล้วก็ตัวเครปก็อร่อยมากเช่นกันนะครับผมก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบ Rocco Slow Life แบบนี้นะครับฝากกดไลค์แชร์ subscribe ที่ Rocco Tango ด้วยนะครับวันนี้ไปละบ๊ายบาย